Good morning, everyone. I'd like to welcome each one of you to this fourth session on soil science. We've done this three times earlier. Today is the fourth session, and as part of my introductory remarks, I'd like to underscore the importance of our topic today, which is soil biology. Uh, Let me cite some quotations that are relevant for today's topic. One is that all life depends on the soil. ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่เข้าอบรมรอบที่ 4แล้วนะครับรอบนี้เพราะว่าเราอบรมมาแล้ว3รอบนะครับก็วันนี้จะเป็นหัวข้อชีววิทยาดินนะครับสิ่งมีชีวิตในดินนะครับอาจารย์เอสก็จะให้ความหมายเกี่ยวกับความหมายของมีชีวิตในดินนะครับคืออย่างแรกเขาว่าทุกชีวิตนะครับอยู่ในดินนะครับ So all life depends upon the soil. There can be no life without soil. And no soil without life. They have evolved together. กับดินนะครับมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับสิ่งมีชีวิตในดินไม่สามารถได้โดยปราศจากดินนะครับแล้วก็ดินก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปราศจากสิ่งมีชีวิตในดินนะครับ This was according to Dr. the scientist and chief of SDA's Bureau of Chemistry and Soil. การให้ความหมายของดร.เขานะครับ The second quotation I would like to cite is by no other less than 32nd President of the U.S. And he said, destroys its soil. ก็อีกประโยคหนึ่งเป็นประโยคจากอดีตประธานาธิบดีที่สหรัฐบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำลายดินนะครับก็เหมือนกับว่าเราทำลายชีวิตเรานะครับ The third quotation is by Henry Ford, the founder of Ford Motor Corporation, and he said, the farther we get away from the land, the greater our insecurity. The farther we get away from the land, the greater our insecurity. แล้วก็ขวดสุดท้ายนะครับก็ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราตีตัวหรือว่าหนีห่างออกไปจากที่ดินหรือว่าดินนะครับหมายถึงว่าความปลอดภัยในชีวิตเราก็จะไม่มีแล้วนะครับ So what's the common message across these three? ก็เดี๋ยวในทั้งหมดคำกล่าวทั้งหมดเนี่ยครับมันให้ความหมายอะไรกับเราบ้างนะครับ It's something that is alive, which is breathing like us. ก็คือความหมายก็คือดินเนี่ยคือเป็นสิ่งมีนะครับที่มีชีวิตเหมือนกับพวกเรานะครับ And it's a difference on how something that is alive and something that is dead. แล้วก็มันทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์หรือว่าการดูแลสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิตไม่เหมือนกันนะครับต่างกัน And our session today stress the fact that soils are alive. ก็ในการอบรมวันนี้นะครับเป็นจริงที่ว่าดินนะครับเป็นสิ่งที่มีชีวิต So Landon today will shed some of these slides on how we should look at soil identity through this topic, soil biomass. ก็เดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์ลันเดอร์เขาก็จะให้คำแนะนำเรานะครับเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์แล้วการดูแลดินนะครับที่มันมีชีวิตได้อย่างไรนะครับ So again, let me thank Landon and the viewers beyond Echo, and I hope you will also learn from this half-day session today. ก็ขอบคุณอาจารย์ลันดอนนะครับแล้วก็ผู้ชมนะครับผู้เข้าร่วมทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ A short reflection on the love of God. แล้วก็อย่างที่สองนะครับก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเดี๋ยวเราจะสะท้อนเกี่ยวกับความรักของพระเจ้านะครับอาจจะคุยกับความรักของพระเจ้านิดหนึ่งก่อนนะครับ Especially for me in a season of transition, it's a very good reminder. โดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนตัวของอาจารย์นะครับที่ว่ามีช่วงชีวิตเขาช่วงนั้นมีการ
เปลี่ยนไทยตลอดเวลานะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำที่เขาจะจดจำได้ดีนะครับ So I want to ask you a question. ก็เดี๋ยวเขามีคำถามนะครับ How many thoughts does God have about you? ก็คิดว่าแต่ละคนนะครับมีความคิดอะไรบ้างนะครับที่พระเจ้าได้ประทานมาให้กับเรา A dozen? 12? มีเป็นโหลไหมหรือว่าเป็น12 13 20? 20 100? หรือว่าเป็นร้อย 1,000? เป็นพัน Let me ask a different question. ก็เดี๋ยวจะใช้คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ Let's do a little bit of review. ก็เดี๋ยวเราจะทบทวนนะครับนิดหน่อยนะครับ What are the 3 different particle sizes of soil? ก็กลับไปที่อนุภาคดินนะครับอนุภาคดินที่เราเคยเรียนมามี3อนุภาคนะครับอนุภาคดิน3อนุภาคนี่มีอนุภาคอะไรบ้างอนุภาคของดิน3ชนิดที่เราเรียนมาได้แก่1ทรายดินเหนียวทรายแป้ง Very good. โอเค Clay? ครับอนุภาคดินเหนียว Silt? ดินแป้ง And sand. แล้วก็ดินทรายนะครับ Okay. Another question. What size is sand? Does anyone remember the range of size for sand? ก็ถ้าเกิดว่าอะไรที่เป็นตัวบ่งบอกอนุภาคดินทรายครับอะไรที่ชัดเจนที่เราสามารถรู้ว่านี่เป็นดินทราย Raise your hand if you know. Anyone know? Pihani has notes. Tell us. 2 to 0.05. 2 millimeters Yeah. to 0.05 millimeters. ก็นั่นเป็นขนาดของอนุภาคทรายนะครับ2 ถึง 0.02 มิลลิเมตรนะครับ Very good. Let's say the average size is 0.25 millimeters. ก็เดี๋ยวเราบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันครับอนุภาคทรายเนี่ยขนาดก็คือ 0.05 มิลลิเมตรดีกว่านะครับ Okay? If we have 1 cubic millimeter, think about how long is 1 millimeter. 1 cubic millimeter, how many grains of sand do you think would be inside that? ถ้าเราดูเป็น1ลูกบาศก์ลูกบาศก์เมตรนะครับ1ลูกบาศก์เมตรนะครับคิดว่าใน1ลูกบาศก์เมตรนะครับมันจะมีทรายอยู่ทั้งหมดประมาณกี่กรัม Somebody guess. Don't do the math, just guess. ให้เดานะครับไม่ต้องคำนวณก็ได้ลองเดาดูนะครับ1ลูกบาศก์เมตรเนี่ยมีทรายอยู่กี่กรัม 5? He thinks 5? Somebody else? 5 for sure. Okay. 1 cubic millimeter, on average, about 64 grains of sand. 64. 1ลูกบาศก์มิลลิเมตรนะครับมันก็จะมีอยู่64 กรัมนะครับประมาณนะครับคร่าวๆ That means in 1 cubic centimeter, 64,000. นั่นหมายถึงว่าถ้าเราคิดเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับมันก็จะมีประมาณ6,400 นะครับกรัมนะครับ 64,000 ขอโทษ 64,000 นะครับกรัมนะครับมันก็จะใหญ่ขึ้นมาเมื่อกี้เป็นลูกบาศก์มิลลิเมตรแล้วก็ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเนาะ So this morning, I got 1 5-gallon bucket of sand. เมื่อเช้าอาจารย์แลนดอนนะครับไปตักทรายมานะครับในถังนี้นะครับ Take a guess. How many grains of sand would be in this bucket? คิดว่าในถังนี้นะครับมันมีเม็ดดินเม็ดทรายประมาณกี่เม็ด More than 1.2 billion. ก็อาจจะมากกว่า1ล้าน2แสนเม็ดนะครับในนี้เนาะในถังนี้เนาะ Billion. ล้านเบียเลียนนี่ภาษาไทยล้านเนาะเยอะกว่าล้านนะครับเป็นล้านเม็ดนะครับ
Okay, now I want you to think about how many buckets would fill a truck. ทีนี้ถ้าเกิดเราขนทรายในรถกระบะใหญ่ๆนะครับถังนี่ประมาณกี่ถังครับถึงจะเต็มรถกระบะ How many trucks to carry away one beach? แล้วก็ถ้าขนทรายจากหาดทรายเนี่ยต้องใช้รถกระบะรถบรรทุกกี่คันเนาะ How many beaches all over the world? แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีหาดทรายอยู่กี่ที่นะครับ How many grains of sand? แล้วก็ดูว่าทั่วโลกเนี่ยถ้าเราดูเม็ดทรายเนี่ยมันจะมีทั้งหมดกี่เม็ดทั่วโลก Psalm 139. 139อ๋อในพระคัมภีร์สดุดีบทที่131นะครับ It says that God's thoughts about you. The psalmist says, how precious, means how valuable are God's thoughts about you. ก็ในบทพระคัมภีร์ว่าคุณค่าที่พระเจ้าให้กับเรานะครับมันมีเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่าความคิดหรือว่าคุณค่าต่างๆที่พระเจ้าฝากไว้กับเรานะครับ If you were to count them, they would outnumber the grains of sand. ก็คุณค่าเหล่านั้นนะถ้าเรานับคุณค่าที่พระองค์ฝากไว้กับเรานะมันจะมากกว่าหรือว่ามากพอกับเม็ดทรายนะครับทั่วโลกนะครับ That's God's love for us. ก็คือนั่นคือความรักของพระเจ้านะครับมีมากมายมหาศาลนะครับนับไม่ได้นะครับ That's how many His thoughts about you. ก็คือเป็นสิ่งที่พระองค์มีความคิดหรือว่ามีความรักให้กับพวกเราทุกคนนะครับ They outnumber the grains of sand. ก็คือไม่สามารถนับค่าได้เนาะมันเยอะมาก Yeah. So see, soil science is useful for all kinds of things. ใช่แล้วก็คือการอบรมเกี่ยวกับดินมันก็สามารถเชื่อมต่อกับได้หลายบริบทนะครับในพระคัมภีร์ก็ได้นะครับ Even theology. ก็นั่นแหละถึงแม้มันจะเป็นเกี่ยวกับด้านศาสนาด้านพระคัมภีร์เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เนาะ Let's talk today now about soil biology. ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยชีววิทยาของดินนะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตในดินเนาะ So we'll start by talking about organic matter. ก็เดี๋ยวจะเริ่มพูดถึงคำว่าอินทรีย์วัตถุในดินนะครับอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ Okay, so the word biology means the study of life. ก็คำว่าชีววิทยานะครับก็หมายถึงว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับ Okay, so in the soil we know there are many living things. ก็ในดินนะครับเราก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าในดินนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายนะครับอยู่ในดิน Soil organic matter อินทรีย์วัตถุในดินนะครับ Organic also means anything living, but it includes the things that are alive now and that used to be alive, that had life and now they're being either still have life or they're being returned back to the soil in some part of the process. ก็อินทรีย์วัตถุในที่นี้นะครับก็หมายถึงว่าอินทรีย์วัตถุก็คือหมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็รวมทั้งสิ่งที่เคยมีชีวิตมาก่อนในดินแล้วก็ตายไปแล้วก็ย่อยสลายอยู่ในดินนะครับก็คือเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็สิ่งที่ไม่มีชีวิตนะที่อยู่ในดินนะ Okay, so it includes all the plants and all the animals in the soil. ก็รวมประกอบด้วยทั้งพืชหรือว่าสัตว์ทั้งหลายนะครับที่อยู่ในดินนะครับรวมหมดเลยนะครับ It includes all of their remains after they die. ก็รวมถึงซากด้วยนะครับซากของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะครับสิ่งมีชีวิตซากของพืชซากของสัตว์นะครับ It includes all of the microorganisms that eat those dead plants and animals and turn them into humic substances. ก็รวมถึงจุลินทรีย์เนาะจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินที่คอยกินซากเน่าเปื่อยเหล่านั้นนะครับก็รวมอยู่ในอินทรีย์วัตถุนี่นะครับจุลินทรีย์ So all of this all together is what we call soil organic matter, or ก็คือทั้งหมดที่ SOM. กล่าวถึงนะครับก็คือที่เราเรียกว่าอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ Okay, so when we talk about organic matter in the soil,
one important thing to know is that it's highest at the soil surface, and then it decreases the further you go down into the soil surface. ถ้าเกิดเราพูดถึงปริมาณของอินทรีย์วัตถุนะครับในดินนะครับมันจะอยู่บนหน้าดินเป็นส่วนมากนะครับพอเวลาลึกลงไปในดินมันก็จะค่อยๆลดลงไปนะครับคือหน้าดินนี่จะมีอินทรีย์วัตถุอยู่มากที่สุดนะครับ Okay, and every different ecosystem has different amounts and different ways that organic matter gets cycled back into the soil. ก็ในระบบนิเวศแต่ละที่มันก็จะมีระบบในการหมุนเวียนของอินทรีย์วัตถุที่ต่างกันไปนะครับในกับการอินทรีย์วัตถุกลับคืนสู่ดินมันก็จะขึ้นอยู่กับระบบนิเวศที่แตกต่างกันไปนะครับ But in every soil, the most life is present right at the surface. แต่ว่าในดินนะครับสิ่งมีชีวิตส่วนมากนะครับจะอยู่อาศัยอยู่ตรงหน้าดินนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ Okay, grasslands naturally have higher organic matter than any other ecosystem. ถ้าเราพูดถึงทุ่งหญ้านะทุ่งหญ้านี่ก็จะมีอินทรีย์วัตถุเยอะที่สุดนะครับถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าระบบนิเวศอย่างอื่นนะครับระบบนิเวศของทุ่งหญ้าก็จะมีอินทรีย์วัตถุเยอะที่สุดนะครับ Okay, so how much organic matter is in the soil? แล้วก็ในดินนี่มีอินทรีย์วัตถุอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับในดิน Most soils are going to fall within the range of 1 to 6%. ก็จะอยู่ประมาณช่วงระหว่าง 1-6% นะครับ So you can see here how many kilograms as a range there would be in 1 rai of land. ก็ถ้าเราคิดเป็น1ไร่นะครับก็จะมีประมาณ 3,500 ถึง 21,400 กิโลกรัมนะครับของอินทรีย์วัตถุเนาะที่อยู่ในบริเวณ1ไร่นะครับ Okay, so this picture just shows how much biomass or how much living or dead organic matter, all of the biomass would be in the soil and how it decreases very rapidly the deeper you go in the soil. ก็รูปภาพนี้ก็คืออธิบายเกี่ยวกับว่ามวลชีวภาพหรือว่าจุลินทรีย์หรือว่าการผลิตภัณฑ์ที่ได้จากจุลินทรีย์นะครับมันจะมีที่หน้าดินเยอะที่สุดนะครับแล้วก็พอลึกลงไปมันก็ค่อยๆลดลงไปตามความลึกของดินนะครับ Okay, so let's talk about some different categories of organic matter. เดี๋ยวมาดูเกี่ยวกับประเภททั่วไปนะครับของอินทรีย์วัตถุว่ามีกี่ประเภทนะครับชนิดไหนบ้างนะครับ So first we have living macroorganisms. Macro means big. ก็คืออย่างแรกคือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะครับ So we're talking about living things in the soil that we can see with our eyes. ก็คือในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตในดินที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตานะครับ Okay, then there are the macro dead organisms. So things that are still big enough we can see with our eye, but they're dead. They fall into a different category. แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของซากของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ตายไปแล้วแต่ว่าเราสามารถเห็นได้อยู่นะครับ Okay, then there's the living microbial biomass. So this would be microorganisms that we can't easily see with our eye. ก็แล้วก็กลุ่มนี้นะครับจะเป็นกลุ่มที่3แล้วจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือว่าจุลินทรีย์นะครับขนาดเล็กนะครับที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตานะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน Okay, and I should say some things do fall in the category of what we can see, like mushrooms are also fungi. แต่ก็มีบางชนิดที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาอย่างเช่นแบบเห็ดหรือว่าเชื้อรานะครับ Algae we can't see an individual with our eyes, but we can see populations when they're แต่ถ้า clumped มันเป็น together. สาหร่ายนะครับสาหร่ายในดินบางทีถ้ามันมีตัวเดียวเราก็อาจจะไม่เห็นด้วยตาแต่ว่าพอมันจับตัวกันเป็นหลายๆตัวเราอาจจะเห็นด้วยตาได้นะครับ Okay, then there's the non-living organic materials like microorganisms that die and are there in the soil. แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นวัตถุอินทรีย์ที่ไม่มีชีวิตที่ตายไปแล้วนะครับก็จะเป็นพวกที่ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากจุลินทรีย์ที่เขาย่อยสลายแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ซากพืชที่มันไม่ย่อยสลายนะครับ Okay, so soil organic matter serves a lot of purposes, a lot of uses for us, and maintains an entire ecosystem. But one of the very important
parts of soil organic matter is that it is a source of ions we talked about in the chemistry portion, cations and anions that plants take up for nutrients. ก็ถ้าพูดถึงอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็มันจะมีประโยชน์มากมายอยู่แล้วนะครับในการในดินนะครับแต่ประโยชน์ที่สำคัญอย่างหนึ่งมันเป็นแหล่งของที่เราเคยคุยกันในรอบที่แล้วเกี่ยวกับทางเคมีเนาะมันเป็นแหล่งของสารอาหารที่เรียกว่าแอนไอออนกับแคทไอออนที่พืชนะครับดึงมาจากดินนะครับ Okay, so a soil that has 1% organic matter, if it's 1 acre, is going to have about 20,000 pounds of organic matter. ก็ในบริเวณประมาณ1 เอเคอร์นะครับมันก็จะมีจำนวนของอินทรีย์วัตถุประมาณ 20,000 ปอนด์นะครับถ้าที่เป็นปอนด์เนาะ So that's even for a very low percent organic matter. That's still a lot of material. ก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนที่ต่ำแต่ว่าถ้าเราคิดดูดีๆประมาณนั้นมันก็คือถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับอินทรีย์วัตถุนะครับ Of that 20,000 pounds, you can see how much of that is pounds of nitrogen, pounds of phosphorus, pounds of sulfur. It also has many pounds of potassium. ก็ในจำนวน 20,000 ปอนด์นะครับของออร์แกนิกของอินทรีย์วัตถุนะครับมันก็จะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างมันก็จะมีไนโตรเจนประมาณ 1,000 ปอนด์มันก็มีฟอสฟอรัสอยู่ในนั้น120 ปอนด์แล้วก็สารกัมมันฐานอีกประมาณ120 ปอนด์นะครับที่อยู่ในอินทรีย์วัตถุในจำนวน 20,000 ปอนด์นะครับ Okay, so what that means is it's a reservoir. It's holding all those nutrients, but that doesn't mean that the plant can take up all of those nutrients. ซึ่งมันก็หมายความว่าในอินทรีย์วัตถุนะครับมันเป็นตัวที่กักเก็บสารอาหารพวกนี้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าพืชนะครับจะสามารถดึงเอาโดยสารเหล่านั้นโดยตรงไปใช้เลยนะครับ So, for example, some of that nitrogen is in the body of living insects and earthworms. ก็อย่างเช่นไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนบางตัวนะครับอยู่ในตัวของสิ่งมีชีวิตอย่างไส้เดือนอย่างนี้นะครับ So a plant can't take that out of the earthworms, right? ซึ่งมันก็หมายถึงว่าพืชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงไนโตรเจนออกมาจากตัวของไส้เดือนได้เนาะ So it's all there and it's a reservoir. Eventually, as it breaks down, it becomes available to the plant. So it's very important to think of as a reservoir, but you can't think that my soil has all the nitrogen it needs because it's not available. ก็คืออย่างที่บอกนะครับคือเราถือว่าอินทรีย์วัตถุเนี่ยเป็นแหล่งกักเก็บนะครับของธาตุอาหารสำหรับพืชแต่ว่าพืชเนี่ยมันไม่สามารถดึงมาใช้โดยตรงได้นอกจากว่าไอสารอาหารพวกนั้นมันจะละลายนะครับละลายส่งดินแล้วก็ดินสามารถดึงออกไปได้ดึงออกไปใช้ได้นะครับ Okay, so let's talk a little bit about the soil biomass. เดี๋ยวดูเกี่ยวกับชีวมวลในดินหน่อยนะครับ 1 teaspoon, 1/4 of 1 teaspoon of soil. ก็ถ้าเราตักดินโดยใช้ไอช้อนชาเนี่ยนะครับประมาณ1 ช้อนชาเนาะประมาณนี้นะครับ Okay, think about this soil. How much living material is in this soil? ก็ในซอยประมาณเนี้ยมันจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ประมาณเท่าไหร่ 50 nematodes. ก็บอกว่าไส้เดือนฝอยนะครับไส้เดือนเล็กๆนะครับประมาณ50 ตัวนะครับที่เราไม่มองด้วยตาไม่เห็นนะครับ Look how much bacteria. แล้วก็แบคทีเรียมีเท่าไหร่ในนั้นนะครับ 25 million. ก็เท่าไหร่25 ล้านเลยนะฮะแบคทีเรียที่อยู่ในดินขนาดนี้นะครับ It's pretty amazing. ก็เป็นอะไรที่น่าทึ่งนะครับ So let's talk some about these particular organisms. เดี๋ยวเราจะมาดูแต่ละชนิดนะครับว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะฮะ So we'll start with nematodes. ก็นิมาโทสก็คือผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าไส้เดือนฝอยไหมแต่ว่าปกติมันก็จะใช้ชื่อนิมาโทสไปเลยนะครับแต่ว่านี่คือเป็นไส้เดือนฝอยแบบเล็กๆที่เราไม่สามารถมองได้ตานะครับ
This is the general shape of nematodes. This one is less than 1 millimeter long. ก็คือความยาวนี่มันจะน้อยกว่า1มิลลิเมตรนะครับ Okay, and a lot of nematodes, they feed off of plants and particularly the roots. ก็ส่วนมากนะครับก็พวกนี้นะครับมันจะเข้าไปกินพวกรากพืชนะครับ So in the soil, there's good nematodes and bad nematodes. ก็คือในดินนะมันพวกไส้เดือนฝอยมันจะมีทั้งกลุ่มที่ดีและกลุ่มที่ไม่ดีเนาะ I don't know if you can see this one right here at his mouth. Can everyone see this part right ปา here? กนะครับปากของมันนะครับ He pokes that out like a needle and puts it into the plant. ปากมันเนี่ยจะคล้ายๆกับเข็มนะครับแล้วก็จะเจาะเข้าไปในพืชนะครับในรากพืชนะครับ So one problem with that kind of nematode is when they puncture the roots, it's a site or a place, it's like a wound where then bacteria can come and infect the plant. ก็ปัญหาหนึ่งของพวกที่มันไม่ค่อยดีก็คือว่าเวลามันเจาะมันใช้ปากนะครับเจาะรากของพืชนะครับมันก็จะกลายเป็นแผลหรือว่าเป็นรูใช่ไหมในรากแล้วทีนี้พวกพอมันเป็นแผลปุ๊บพวกแบคทีเรียมันก็จะเข้าไปในแผลตรงนั้นมันก็จะทำให้พืชติดเชื้อหรือว่าตายได้นะครับ Okay, there's other nematodes that are good nematodes. แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งไส้เดือนฝอยที่เป็นประโยชน์นะครับที่ดีนะครับ Grasshoppers are a pest for crops. This nematode is a parasite of grasshoppers. ก็คือเขาเรียกว่าจักรจันทร์ไม่ใช่จักรจันทร์ตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนนี่เป็นวัชพืชไม่ใช่เป็นแมลงศัตรูพืชนะครับแต่ว่าในตั๊กแตนเนี่ยมันจะมีพยาธิอยู่ชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในท้องของตั๊กแตนนะครับ So I know all of you have heard of living insecticide or, biological insecticide. It's spraying a solution that might contain nematodes. ก็เราอาจจะเคยได้ยินว่าอยากหรือว่าสารฆ่าแมลงที่มีชีวิตก็คือเราใช้สิ่งมีชีวิตในการฆ่าสิ่งมีชีวิตในการอะไรพวกนี้นะครับก็ในนั้นอาจจะรวมถึงตัวเมื่อกี้ด้วยนะครับตัวพยาธิเมื่อกี้นะครับ Okay, soil algae. ต่อไปก็จะเป็นสาหร่ายในดินเนาะสาหร่ายในดิน Okay, these are very tiny plants that contain chlorophyll. That's why most of them are green. สาหร่ายในดินนะครับจะเล็กมากนะครับแล้วก็จะเป็นมันจะเป็นสีเขียวดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่มีคลอโรฟิลเยอะนะครับเพราะว่าเป็นพืชสีเขียวเนาะ And they live primarily in water. ส่วนมากก็จะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับตัวนี้ So you'll have a lot more soil algae wherever you have a soil that holds a lot of water. So like say for example your rice paddy would have more algae in it. ในดินที่มันมีน้ำอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นในนาอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่ในนั้นเยอะนะครับ Okay, these are a source of food for nematodes, protozoa, for earthworms, and for insects. แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นอาหารของสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆนะครับที่เราเคยกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ Okay, soil fungi. ตัวต่อไปนะครับเชื้อราในดินเนาะ Has your article already been published? Yeah? Okay, so Patrick just put out an article on specific types of fungi in the soil. ก็ของเอเชียโนตครับล่าสุดที่แพทริกได้ทำไว้นะครับมันก็จะคุยในหัวข้อตรงนั้นจะพูดถึงเกี่ยวกับเชื้อราในดินนะครับ So the fungi, what this is a picture of is if you pull out, say, a piece of grass from the soil and you've got like roots that you can see easily, right? And then if you look very close, there's the tiny little hair-like roots on like sticking out of the other roots, right? ก็เวลาเราดึงพืชออกมาตัวหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นรากใช่ไหมรากมันก็ที่มันจะกระจายที่เราสามารถเห็นได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองเข้าไปลึกๆในบริเวณรากมันก็จะมีรากเล็กๆอยู่ติดอยู่กับรากที่เราเห็นนะครับ Okay, so this is little hair-like roots. ก็คือเชื้อราตัวเนี้ยมันจะอยู่ติดกับรากพืชนะครับมันก็จะคล้ายๆรากนะครับ And the white threads coming off of this, because this is through a microscope, this is the fungi growing on the roots. ก็คือเชื้อราตัวเนี้ยมันจะ
ไอ้เส้นสีขาวๆนั้นมันจะเกาะติดอยู่ที่รากพืชนะครับรูปภาพนี้คือเขาถ่ายมาจากกล้องที่เขาซูมที่เขาจุลทรรศน์นะครับเราถึงได้เห็นนะครับส่วนมากเชื้อราตรงนี้คือมันจะอยู่ติดกับรากของพืชนะครับ Let's see what I have next. Okay, so they attack matter that resists microbial breakdown, so they can help in the process of breaking down organic matter. ก็หน้าที่หลักก็คือจะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์อื่นๆนะครับ See what else I have here. Okay. So they're bigger than bacteria, ก็จะขนาดใหญ่กว่าแบคทีเรียนะครับ I'll mention one thing, the specific kind of the specific type of fungi that Patrick wrote about attach to the roots, and then they're reaching into the soil. And one thing they do, the reason they're important, is they can take nutrients from the soil and give them to the plant. ก็หน้าที่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาจะยกตัวอย่างคือว่าไอเชื้อราตรงนี้ใช่ไหมมันติดอยู่กับรากพืชแล้วก็มันก็เชื่อมมันก็แทงเข้าไปในดินดังนั้นมันก็เป็นเหมือนว่าเชื่อมเป็นตัวที่ดึงธาตุอาหารจากในดินแล้วก็เอาไปส่งให้กับรากพืชโดยตรงเลยนะครับ Okay. Actinomycetes are another kind of soil microorganism. อันนี้เราใช้ชื่อตามภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ Actinomycetes นะครับก็เป็นอีกสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในดินนะครับ Under microscope, they look similar to fungi. เมื่อเราส่องเข้าไปในกล้องจุลทรรศน์นะครับมันก็จะคล้ายๆกับเชื้อราเนาะ Okay, these are especially tolerant of very dry soil. So ไอตัวนี้นะครับมันจะมีความทนทานต่อดินแล้งนะครับอากาศที่แล้งน้ำแห้งแล้งนะครับ Okay, so whereas algae are very tolerant of a wet soil, thrive in a wet soil, these are very tolerant of a dry อย่างเมื่อ soil. กี้เราพูดถึงว่าสาหร่ายในดินใช่ไหมมันจะมีความทนทานต่อการชื้นหรือว่าน้ำนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับจะทนทานต่อความแห้งแล้งนะครับ Okay, one point of interest, they produce chemicals that stop the growth of other microorganisms such as bacteria. ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ปล่อยสารเคมีออกมานะครับสารเคมีที่มันปล่อยออกมานะครับมันก็จะไปหยุดการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นอย่างแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับ So the very first source of many antibiotics came from actinomycetes. ก็คือพวกยาปฏิชีวนะต่างๆนะครับที่เราเอาไว้หยุดต่อต้านแบคทีเรียนะครับเขาก็จะเอามาจากตัวเมื่อกี้นะครับ Okay, soil bacteria, ต่อไปนะครับแบคทีเรียในดินนะครับ they are single-celled organisms. ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ There's different kinds, so some grow in aerobic conditions with oxygen, some grow in anaerobic ก็ conditions. มีแบคทีเรียอยู่หลายชนิดนะครับบางชนิดก็อยู่ในสภาวะที่มีออกซิเจนนะครับแต่บางชนิดก็อยู่ในสภาวะที่ไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจนก็อยู่ได้นะครับ Okay, you saw from that list earlier that there are many more bacteria than every other kind of organism in the soil put together. ก็จำนวนแบคทีเรียนะครับมันก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เยอะที่สุดอยู่ในดินนะครับถึงแม้เราจะเอาสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมารวมนะครับแต่ว่ามันก็น้อยกว่าจำนวนแบคทีเรียอย่างเดียวนะครับ Okay, you don't see this very often, but sometimes they'll form colonies on the surface of soil, or particularly soil particles, but you can even see it not very often, but on the surface of the soil. ก็เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับแต่ว่าตรงนี้บางทีมันจะจับตัวกันตรงบนหน้าดินของอนุภาคดินนะครับเป็นกลุ่มก้อนนะครับ Okay, they obtain energy through chemical reactions within the soil. ก็แบคทีเรียนะครับเขาจะได้รับพลังงานจากปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นในดินเนาะ And this is a very important role of bacteria, is that they play a large role in breaking down organic matter in the soil. ก็บทบาทหน้าที่สำคัญของแบคทีเรียในดินก็คือจะเป็นตัวที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ Okay, we say bacteria is ubiquitous in the environment. ก็แบคทีเรียนะครับก็จะอยู่ใน
สิ่งแวดล้อมทุกๆอย่างครับเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในสิ่งแวดล้อมทุกๆอย่างนะครับ It's in every soil, on every plant, on every animal. มันอยู่ในทุกๆที่ที่มีดินมันอยู่ในทุกๆที่ที่มีพืชแล้วก็มันอยู่ในทุกๆที่ของสัตว์ในสัตว์มันก็มีนะครับแบคทีเรีย So we have bacteria in our hair, on our skin, in our mouth, in our stomach. ถึงแม้มนุษย์เรานะครับเราก็มีแบคทีเรียอยู่ในตัวในร่างกายเราอยู่นะครับ Okay, sources of soil organic matter. ก็แหล่งของอินทรีย์วัตถุนะครับ We've already mentioned this, but all soil organic matter comes from any living thing that gets put into the soil or on the soil. ก็เมื่อกี้เรากล่าวถึงไปบ้างแล้วนะครับว่าอินทรีย์วัตถุนะครับส่วนมากก็มาจากสิ่งมีชีวิตนะครับที่ปล่อยลงไปบนดินนะครับ So in a forest, it is as grass dies or plants or vines or even leaves fall off of trees, or if a whole tree falls on the ground, that big log laying dead on the ground, that is a source of organic matter. ก็ในป่านะครับตัวอย่างในป่านะครับในป่านี้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าที่มันตายนะครับใบไม้ที่ร่วงลงมานะครับเถาวัลย์ที่ตายไปถึงแม้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆที่โค่นแล้วก็เน่าเปื่อยลงไปนะครับอันนั้นแหละครับคือเป็นแหล่งที่มาของวัตถุอินทรีย์นะครับ Okay, it also includes any animal that comes and is walking across the soil and it dies in that place. That's organic matter for that part of the soil. Any animal, any insect. ก็รวมถึงสัตว์แล้วก็แมลงด้วยนะครับที่ตายไปนะครับแล้วก็ย่อยสลายลงในดินก็ถือว่าเป็นแหล่งที่มาของอินทรีย์วัตถุนะครับ Okay, any animal that comes by a place and defecates on the ground, that manure is organic matter for the soil. หรือแม้จะเป็นมูลของสัตว์นะครับเวลาสัตว์เดินเข้าไปในป่าแล้วก็ถ่ายมูลไว้นะครับมันก็ไอ้มูลสัตว์มันก็จะเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุเหมือนกัน Okay, there's also human generated sources. ของมนุษย์เราเนี่ยนะครับที่เราผลิตมานะครับอันนี้เป็นแหล่งที่มนุษย์ผลิตนะครับ So we put sewage sludge on the soil. ก็คือมันจะเป็นพวกโคลนตะกอนน้ำเสียอะไรพวกนี้ที่เราทิ้งลงไปบนดินมันก็จะสามารถเป็นแหล่งของ We might bring inputs from one place like rice hulls or rice straw, wheat straw from one place and put it on the ground in another place. ก็อย่างตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราเอาพวกฟางข้าวหรือว่าเศษหญ้าเศษต่างๆเอามาวางไว้บนดินมันก็จะเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุเหมือนกันที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะนั้น We may put compost on the ground. หรือว่าเราใส่ปุ๋ยคอกนะครับบนดินอะไรพวกนี้ Okay. We also harvest our crops, but anytime you harvest a crop, there's some of that plant that's left there in the ground. ก็ทุกครั้งนะครับที่เราเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวพืชของเรานะครับมันก็จะมีอินทรีย์วัตถุบางอย่างที่ยังอยู่ในดินเนาะ Okay, so that's also an important source of organic matter. แล้วก็เศษของเพราะว่าเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะมีพืชบางชนิดที่เราเก็บเกี่ยวไม่หมดเราก็จะทิ้งไว้บนดินไอ้พวกนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นแหล่งของอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับ One thing to remember is that when you harvest a crop, it's not leaving as much organic matter as you might think. แต่ว่าทุกครั้งที่เราเก็บเกี่ยวนะครับเก็บเกี่ยวพืชต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งอินทรีย์วัตถุไว้เยอะนะครับเพราะที่เราคิดนะครับเราจะคิดว่ามันทิ้งไว้เยอะแต่ว่าจริงไม่เยอะ The reason is when we harvest a crop, what are we harvesting? ก็เวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยเราเก็บเกี่ยวอะไรครับเวลาเราเก็บเกี่ยวพืชเราเก็บเกี่ยวอะไรไป We're harvesting the part of the plant that has the most energy, the most nutrients, the most oftentimes the most water. It's the nutrient-rich, energy-rich part of the plant. That's why we want it. And so that's the part that we're taking off of the soil and leaving the other less nutrient-rich, less energy-rich parts of the plant in ก็ the ส่วน soil. มากเวลาเราเก็บเกี่ยวพืชเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวส่วนที่มันมีพลังหรือว่ามีพลังงานที่สุดอย่างผลหรือว่าอะไรที่มันมีสารอาหารเยอะที่สุดตรงนั้นเราไปเกี่ยวแล้วก็เราเอาไปใช้แล้วก็เราก็ทิ้งไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยมีธาตุอาหารมันไม่ค่อยมีพลังงานไว้กับดินนะครับก็คือไอ้ส่วนที่ดีๆเราก็เอาไปหมดนะครับ Okay. So
all living things have carbon. ก็สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยในตัวมันเนี่ยมันจะมีสารคาร์บอนเนาะ All living things have nitrogen. แล้วก็จะมีสารไนโตรเจนด้วยนะครับในตัวมัน It's the cycling of carbon and nitrogen that makes organic matter in the soil so important to us. ก็ด้วยการที่สารคาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยมันมีวงจรของมันในดินนะครับมันเลยทำให้คุณอินทรีย์วัตถุในดินถึงมีประโยชน์กับเรานะครับ And so we talk a lot in soil science and in farming about the ratio, how much carbon versus how much nitrogen is in a soil. ก็ในการทำเกษตรนะครับในการทำเกษตรและก็โดยเฉพาะในทางของวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับดินนะครับก็จะมีการพูดถึงว่าอัตราส่วนของไนโตรเจนกับคาร์บอนเนี่ยมันควรจะมีเท่าไหร่มีการพูดถึงเยอะนะครับอัตราส่วนตรงนี้ Okay, so when we talk about carbon to nitrogen ratio, we're talking about organic carbon and we're talking about organic nitrogen. We're not talking about the nitrogen fertilizer we put on the soil. ก็เวลาเราพูดถึงอัตราส่วนในของไอ้สองตัวนี้คือส่วนมากเราจะพูดถึงอัตราส่วนของอินทรีย์นะอินทรีย์คาร์บอนกับอินทรีย์ไนโตรเจนนะครับเราไม่ได้ค่อยพูดถึงว่าไนโตรเจนจะให้จะดินจะได้รับไนโตรเจนเท่าไหร่จะได้รับคาร์บอนเท่าไหร่แต่เราจะดูถึงตัวอินทรีย์คาร์บอนกับอินทรีย์ไนโตรเจนนะครับ Okay, plants are about 40% carbon. Their makeup is about 40% carbon. ก็พืชทั่วไปนะครับก็จะมีสารคาร์บอนอยู่ประมาณ 40% นะ A wide carbon to nitrogen ratio shows that there is relatively low nitrogen. ก็ถ้าเป็นอัตราส่วนกว้างนี่เขาเรียกว่าอัตราส่วนกว้างของไนโตรเจนกับคาร์บอนเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนต่ำนะครับ Okay, a narrow carbon to nitrogen ratio shows that it's high in nitrogen. แต่ถ้ามันเป็นอัตราส่วนแคบนะครับของคาร์บอนกับไนโตรเจนตัวเนี้ยมันจะมีไนโตรเจนสูงนะครับ Okay, so what is this principle telling us? ในนี้เราสามารถเห็นอะไรได้บ้างจากสองข้อนี้ครับสองข้อนี้มันบ่งบอกอะไร There is much more carbon than nitrogen, and so carbon tends to be more stable, and it's the nitrogen that fluctuates more easily. สิ่งที่เรารู้ได้จากสองข้อนี้คือบอกว่าก็คือว่าสารคาร์บอนจะมีปกติจะมีเยอะอยู่กว่าไนโตรเจนอยู่แล้วครับแล้วก็สารจำนวนของสารคาร์บอนนี่มันจะคงที่แต่ว่าไอตัวไนโตรเจนเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลงตลอดนะครับ Okay, so if we are talking about a wide carbon to nitrogen ratio, then we would say in the 20 to 30 to 1 range. ก็อัตราส่วนตรงนี้นะครับก็คือ20ถึง30ของคาร์บอนต่อไนโตรเจน1นะครับ Okay, this would be low nitrogen residue. ก็คือตรงนี้ไนโตรเจนมันก็จะซากหรือว่าไนโตรเจนตกค้างแล้วมันก็จะต่ำนะครับ And the available nitrogen is going to be taken up by microorganisms. ก็ไนโตรเจนที่สามารถใช้ได้ในดินนะครับก็จะถูกตรึงนะครับแล้วก็พวกจุลินทรีย์มันก็จะย่อยสลายนะครับ So if those microorganisms are hogging, they're taking up, using all of that nitrogen, then there's less available for plants. พวกถ้าจุลินทรีย์พวกจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตในดินมันเอาไนโตรเจนเอาไปใช้หมดนะครับไนโตรเจนมันก็จะไม่พอกับพืชใช่ไหม Okay, if there's a narrow carbon to nitrogen ratio, ก็อันนี้เป็นอัตราส่วนแบบแคบนะครับซึ่งน้อยกว่า20ถึง30 then there is enough nitrogen for the microorganisms that are decomposing the residue in the soil. ก็ถ้าเป็นอัตราส่วนตัวนี้นะครับไนโตรเจนก็จะมีพอสำหรับจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ย่อยสลายนะครับ So then nitrogen can be released into the soil for plant uptake. แล้วก็จะมีพอสำหรับพืชนะครับด้วยนะครับ Okay, so let's just look at some carbon nitrogen ratios of some different inputs. เดี๋ยวมาดูอัตราส่วนของเศษหรือว่าวัสดุแต่ละชนิดว่ามีคาร์บอนกับไนโตรเจนอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ Yeah. So you can see there's a very wide range from fresh vegetable waste all the way to sawdust. ก็ถ้าเรามาดูตามเศษของผักสดนะครับ
ไปลงมาเรื่อยๆมาจนถึงพวกที่เป็นขี้เลื่อยอะไรพวกนี้นะครับอัตราส่วนมันก็จะต่างกันเยอะเลยนะครับ Okay? I want you to notice something about these materials. All of you here at ECHO are very familiar with working with these kinds of raw inputs, right? ก็เชื่อว่าเราทุกคนที่ทำงานที่ ECHO เราค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับใช้สิ่งของพวกนี้อยู่แล้วนะครับในการทำปุ๋ยหมักใช่ไหม So if you think about an input that you have, maybe it's not on this list, and you want to know what's the carbon to nitrogen ratio. ก็บางทีเราจะเวลาเราทำงานเนาะเราทำงานเราก็อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนของคาร์บอนกับไนโตรเจนที่มันอยู่ในวัสดุแต่ละอย่างที่เราใช้เนี่ยมันมีเท่าไหร่เนาะ Now, most of these inputs, you can find the carbon to nitrogen ratio by looking online. ก็สามารถดูออนไลน์ได้เนาะคือเราเสิร์ชเข้าไปเลยเราเสิร์ชเข้าไปใน Google เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอัตราส่วนของคาร์บอนกับไนโตรเจนเท่าไหร่นะครับ But think about it this way. All of you intuitively know if I want to compost vegetable waste, or even if I put vegetable waste into the soil, will it decompose quickly or slowly? ก็บางทีเวลาเราทำปุ๋ยหมักโดยใช้เศษผักเนี่ยเราก็จะเทเศษผักแล้วก็หมักไว้ในดินใช่ไหมแต่ว่าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่เราจะให้มันย่อยสลายเราก็ดูว่ามันจะใช้เวลานานหรือว่าใช้เวลาสั้น Now look at the other end. If I put paper or sawdust on the soil, is it going to decompose quickly or slowly? แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เทกระดาษหรือว่าขี้เลื่อยลงไปในดินเนี่ยทำปุ๋ยหมักเนี่ยเมื่อเทียบกับเศษผักเนี่ยคิดว่าอันไหนมันจะใช้เวลานานกว่ากันในการย่อยสลาย Okay, so Pisomban, if I put vegetable waste on the soil and paper on the soil, which will decompose first? กระดาษ This is going to be slower, right? กระดาษจะช้านานกว่าเนาะ It's because of the carbon ratio is higher. ใช่ครับกระดาษมันจะใช้เวลานานกว่าเศษผักเพราะว่าอัตราส่วนของคาร์บอนเนี่ยมันเยอะกว่าเศษผักมันก็เลยใช้เวลานานกว่า Right? So you can know if you just intuitively, I'm working with a material, will this decompose quickly or slowly? Compared to these things, I can have some idea what's the carbon to nitrogen ratio. ก็ปกติเวลาเราทำงานทุกวันทำปุ๋ยหมักเราก็จะรู้อะไรพวกนี้ว่าอยู่แล้วครับว่าไหนย่อยสลายช้าอันไหนย่อยสลายเร็วแล้วก็มันบอกถึงอัตราส่วนคาร์บอนกับไนโตรเจนเท่าไหร่นะครับ Okay, so we've already said it's a very important nutrient reservoir. ก็เมื่อกี้เราบอกแล้วครับว่าอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นแหล่งที่กักเก็บนะครับพวกสารอาหารเนาะ It's also a source for cation exchange capacity. ก็เป็นแหล่งของกระบวนการแลกเปลี่ยนประจุบวกนะครับของดินก็คือแลกเปลี่ยนธาตุอาหารนะครับ So do you remember we were talking about around roots? It's holding on to these hydrogen atoms and it's exchanging those with other nutrients that are on the face of clays and on the face of organic matter. It's exchanging those cations so that it can get the nutrients it needs. ก็รอบที่แล้วเราได้คุยเรื่องของปฏิกิริยาทางเคมีเนาะของสารอาหารที่ว่าพืชมันสามารถแลกเปลี่ยนสารอาหารแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสารอาหารที่พืชเอาไปใช้ได้ยังไงนะครับก็ส่วนมากไอตัวอินทรีย์วัตถุนะครับก็เป็นแหล่งของการแลกเปลี่ยนตรงนั้นนะครับ Okay. It's also a source of energy for the soil biomass. All those microorganisms are consuming that organic matter as energy. ก็เป็นแหล่งของสารอาหารและก็พลังงานสำหรับสิ่งมีชีวิตในดินด้วยนะครับซึ่งสิ่งมีชีวิตส่วนมากก็จะได้พลังงานจากการกินสิ่งเหล่านั้นนะครับ So that's part of the decomposition process. ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการย่อยสลายเนาะในดิน Okay, and it improves soil structure. แล้วก็มันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถพัฒนาโครงสร้างของดินได้ด้วยนะครับ It improves, let's see if it's listed here. Yeah, it improves the water holding capacity. แล้วก็เป็นส่วนที่ช่วยพัฒนาให้ดินมีความสามารถในการกักเก็บน้ำได้ด้วยนะครับ And it buffers pH and salinity. แล้วก็มันก็เป็นฉนวนป้องกันดินนะครับเมื่อค่าความเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับไอ้ตัวนี้มันก็เป็นเหมือนฉนวนหรือชะลอไม่ให้มัน
มันเปลี่ยนไปอย่างเร็วนะครับ So increasing your organic matter is going to increase almost every parameter of your soil, whether it's physical, chemical, or biological. ก็ในการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินของเรานะครับมันก็จะช่วยเพิ่มอย่างอื่นในดินด้วยนะครับมันช่วยเพิ่มเรื่องปฏิกิริยาทางเคมีอย่างอื่นที่มันจะตามเข้ามานะครับ Okay, there's a lot of different things that affect how much soil organic matter is there, both what's coming into the soil and the ability of that soil to keep it there. ก็ปัจจัยหลายอย่างนะครับที่มีผลต่อระดับของอินทรีย์วัตถุในดินเนาะ So what's growing on the surface? ข้างบนนะครับหน้าดินนี่เกิดอะไรขึ้นนะครับหน้าดิน What's the topography? Is it a steep slope, or is it flat, or is it in a depression where it's going to hold water? ถ้าภูมิทัศน์ที่มันต่างกันถ้ามันลาดชันหรือว่ามันเป็นแอ่งอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีผลต่อระดับของอินทรีย์วัตถุเหมือนกันนะครับ Climate. There is a lot more biological activity happening in soils that are warmer as opposed to soils that are colder. ก็ภูมิอากาศมันมีส่วนยังไงนะครับถ้าเกิดเราดูภูมิอากาศที่อากาศร้อนหรือว่าอบอุ่นนะครับมันจะมีสิ่งมีชีวิตหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตดีกว่าบริเวณที่มีอากาศเย็นนะครับ Just like different plants have a pH range that's suitable, so do organisms in the soil. ก็เหมือนค่าความเป็นกรดเป็นด่านของดินก็เหมือนกันนะครับมันก็ถ้ามันมีความเป็นกรดเป็นด่านเยอะหรือว่าน้อยมันก็จะมีผลกับระดับของอินทรีย์วัตถุในบริเวณนั้นด้วยนะครับ Echo, all of you know this very well. Tillage has a big effect on soil organic matter. แล้วก็การทำเกษตรแบบไถพรวนนะครับไถพรวนใช้รถไถพวกนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ส่งผลต่อระดับของอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ Okay. After a break, we're going to talk about some of these, but we'll also talk about how cropping systems affect your soil biology, and adding compost obviously increases organic matter. ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีการพูดถึงระบบการปลูกพืชนะครับหมุนเวียนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็การทำปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะครับ Okay, let's get started again. So the first part had more to do with theory. ก็เดี๋ยวจะเริ่มส่วนช่วงที่2นะครับช่วงแรกนะครับจะเน้นในเรื่องของที่เราคุยเมื่อกี้เป็นทฤษฎีนะครับ So this part will focus more on some of the practical aspects. พอมาส่วนที่2เราก็จะเดี๋ยวไปโฟกัสในเรื่องของการลงมือปฏิบัติหรือว่าการได้ฝึกทำนะครับ So one important thing with all of your different soil parameters is to figure out, everyone wants to know, that's great, I can know all these things about my soil biology or about soil biology, but what about my soil biology? Is my soil healthy? ก็มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะดินหรือว่าในส่วนของเราดินของเราที่เราทำงานทุกวันเนี่ยบางทีเราก็อยากจะรู้ว่าหมายถึงว่าสุขภาพหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ So one thing you'll see, if I can just put in a advertisement for the 3-day training, we will talk with every part of the soil about how can I assess or how can I know if my soil physical properties are good, chemical properties, and my soil biological properties. ก็ในอนาคตนะครับเผื่อถ้าเกิดมีการอบรมที่ใช้เวลานานกว่านี้หรือว่า 2-3 วันก็เราจะเข้าไปดูแต่ละส่วนเลยว่าในการประเมินคุณภาพดินของเราเราต้องประเมินอะไรบ้างนะครับดูยังไงนะครับ Okay, so while having the help of a laboratory is very valuable, we also need tools that we can use as farmers on the farm without outside help or intervention. ก็การที่เรามีอุปกรณ์ในห้องแลบนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่เราสามารถมาประเมินคุณภาพหรือว่าความสมบูรณ์ของดินเราได้นะครับในสวน
Okay, so if you remember when we talked about physical properties, we dug a soil profile and we looked at the different horizons of the soil. ก็ถ้ากลับไปดูรอบที่1นะครับที่เราอบรมหรือว่ารอบที่2นะครับที่เราไปดูหน้าตักของดินนะครับก็คือเวลาเราขุดดินลงไปแล้วก็เราดูดินคุณสมบัติทางกายภาพของดินแต่ละชั้นนะครับ So for soil biology, we can also look at a soil profile. That's also helpful. ก็คือในเรื่องของการดูชีวภาพของดินนะครับเราก็สามารถไปดูได้ที่หน้าตักดินที่เราขุดไว้ด้วยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ For soil biology, we wouldn't have to dig the profile so deep because again, most of our organic matter is going to be near the soil surface. แต่ว่าในการประเมินในการดูชีวภาพหรือว่าชีววิทยาทางดินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขุดลงไปลึกเหมือนที่เราขุดอันนั้นนะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตส่วนมากเขาจะอาศัยอยู่บนชั้นบนของดินเนาะเราก็ขุดไปเท่าที่จำเป็นนะครับ So if I'm going to dig a soil profile and look at it and try to assess my soil biology, what do I look for? ถ้าเกิดว่าเราขุดหน้าตักดินลงไปเพื่อที่จะประเมินสิ่งมีชีวิตในดินหรือว่าประเมินชีววิทยาของดินเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้างเราจะต้องสังเกตอะไรบ้างครับ Okay, one very important organism for agriculture would be, does my soil have earthworms? สิ่งแรกที่มีความสำคัญมากที่เกษตรกรต้องดูก่อนเลยคือว่าดินของเราในตรงนั้นน่ะมันมีไส้เดือนไหม If I dig a soil profile on a farm and I don't see any earthworms, that's a problem. ถ้าเกิดเราขุดหน้าตักดินลงไปเพื่อสำรวจดินแล้วก็ไม่เจอไส้เดือนเลยสักตัวนะครับนั่นถือว่าเป็นปัญหานะครับ But if I dig, let's say I'm digging this kind of area here, I would want to see 5 or 10 earthworms. ก็ถ้าเกิดเราขุดประมาณคงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับก็คือเราต้องเห็นไส้เดือนอย่างน้อยประมาณ 5-10 ตัวนะครับเวลาเราขุดลงไปนะครับ If I see more than 10, that's even better. แต่ถ้าเราเจอเยอะกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ Okay, I'm also going to look for other insects. นอกจากไส้เดือนแล้วนะครับเราก็ต้องมองหาแมลงอย่างอื่นด้วยนะครับ Can I see any other, if you see like really tight webbing or things, and we know maybe I have some algae or maybe I have some fungi, but you're looking for anything that shows the presence of microorganisms. ว่านั่นแหละคือเราอาจจะดูว่าจะไม่เห็นแค่ตัวมันแต่ว่าเราอาจจะเห็นที่อยู่มันหรือว่าจะเป็นรูหรือว่าจะเป็นไข่หรือว่าเป็นเส้นใยอะไรพวกนั้นนะครับก็คือเรามองหาสิ่งมีชีวิตเนาะในดิน So looking at your soil with a microscope, if you have access to a microscope, can be very helpful. ถ้ามีเราเขาเรียกว่าแว่นขยายหรือว่าอะไรที่มันสามารถขยายได้มันก็จะเห็นได้ชัดเจนนะมันเป็นประโยชน์ด้วยนะครับ So I believe at some point the impact farm here is going to get a microscope. I would encourage you, look at soil from many different places and just start to get some idea of what kind of microorganisms are there and how many are there. And if you look at a lot of different soil, then in the future, when you're evaluating soil, you have a reference point. ก็คิดว่าเดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดEchoเรามีกล้องขยายแล้วอะไรพวกนี้ก็คือจะถ้าเรามีเวลาเราก็สามารถมาใช้แล้วก็มาไปสำรวจดินของเราในแต่ละจุดนะครับเพื่อว่าเอาไปพัฒนาหรือว่าไปอ้างอิงในอนาคตถ้าเกิดเราทำการประเมินดินในฟาร์มของเราเนาะ So without a microscope though, even a magnifying glass, looking at the soil can be very helpful. เราไม่มีกล้องขยายเราจะใช้เขาเรียกว่านะแว่นขยายที่กลมๆที่มานั้นก็ได้นั่นก็ใช้ได้เหมือนกัน When I first started to study soil science, ครั้งแรกที่อาจารย์เริ่มเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับดินนะครับ I saw the list of all the different little insects and microorganisms in the soil. ก็จะมีจำนวนชื่อของสิ่งมีชีวิตแมลงมากมายนะครับในลิสต์ของเขานะครับที่อยู่ในดินนะครับ And I thought, no way. แล้วก็อาจารย์คิดว่าโอ้ทำไมมันเยอะอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะมีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะขนาดนี้ในดิน So I got a magnifying glass. ก็เลยอาจารย์ได้แว่นขยายมาอันหนึ่งนะครับ
and I went to a piece of soil, แล้วก็เอาแว่นขยายไปที่ดินที่หนึ่ง and I pulled back the grass and I looked at it like this. แล้วก็ใช้แว่นขยายมองลงไปในดินแล้วก็ให้แหวกหญ้าออกไปนะครับ You know what I saw? อาจารย์เจออะไรบ้าง I didn't see anything. ไม่ได้เจออะไรไม่เห็นอะไรสักอย่างครับ So I went and I told my professor. I looked at the magnifying glass. I didn't see anything. อาจารย์ก็เลยไปบอกอาจารย์ที่ปรึกษาว่าผมไปดูแล้วใช้แว่นขยายไปดูแล้วแต่ยังไม่เจออะไรอยู่ในดินเลย So this is what he did. He said, "Let me guess." ก็เลยอาจารย์ก็เลยบอกว่า You went like this. อาจารย์บอกว่าเธอแค่เอาแว่นไปแล้วแค่ส่องพื้นผิวเผินๆใช่ไหม So yeah. อาจารย์บอกใช่ And he laughed. แล้วก็อาจารย์เขาก็หัวเราะ He นะ said, "Do this. Go and lay on your belly. Lay down and hold the magnifying glass. Set a timer for 1 minute." วิธีการอาจารย์เขาบอกวิธีการที่ถูกต้องทำอย่างนี้ไปถึงจุดที่เราจะดูนอนลงไปเลยนอนคว่ำลงไปนะครับ แล้วก็เอาแว่นขยายออกมาแล้วก็ตั้งไว้ประมาณ1 นาที It wasn't that the organisms were laying still because of my presence and then they started moving. แต่มันไม่ใช่เพราะว่าสิ่งมีชีวิตมันจะเริ่มเคลื่อนย้ายเพราะว่ามีคนหรือว่ามีใครมันเดินอยู่แถวนั้น I had to change the way I was looking with my eyes. I had to adjust my eyes to focus on things that were smaller than I thought I was looking for. And then it was like the soil was alive. แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าเราใช้ตาเรานะครับในการจับจ้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตั้งใจมองไปเลยนะครับแล้วก็เราจะเจอว่าในดินมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่มากมายนะครับ So do that sometime. ก็ถ้ามีเวลาเนาะให้ลองไปทดสอบดูนะครับ Okay, another thing to look for are tiny roots and root residues. How many are there? Are they abundant or are they very few? แล้วก็อีกอย่างที่เราสามารถดูได้ก็คือพวกรากของพืชนะครับรากเล็กๆหรือว่ารากที่มันตายไปแล้วว่ามันมีรากเยอะไหมแถวนั้นนะครับ Okay, another thing you can do is evaluate your soil. แล้วก็อาจจะประเมินดินนะครับโดย Is my topsoil noticeably darker than my subsoil? เราดูว่าไอ้ดินชั้นบนสุดของเราเนี่ยสีมันดำกว่าดินชั้นล่างเราไหม What does it smell like? กลิ่นมันเป็นยังไงก็ออกมาดมนะครับ Tell the truth. How many of you ever smelled the soil? ในที่นี้มีกี่คนบ้างครับที่เคยดมเอาดินของเรามาดมดินในฟาร์มของเรา Yeah? Some of you guys? Soil เคยดมดินในฟาร์มไหมฮะ Soil is like wine. Every soil has its own smell. ก็ดินนะครับมันเหมือนกับไวน์นะครับที่เรากินนะครับคือดินทุกที่มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะครับมันจะกินจะไม่เหมือนกัน So what I would say is go to really good mature compost and smell the compost, and then that's the kind of smell. It won't be as strong. You want to find that kind of smell in your topsoil, and that's a good sign. ง่ายๆคือถ้าเราจะดมกลิ่นดินให้เรารู้ว่าดินเราดีไม่ดีคือเราไปดมกลิ่นของปุ๋ยหมักเราก่อนนะครับที่เราหมักดินไว้ครับแล้วก็จำกลิ่นนั้นไปแล้วก็เราก็ไปในสวนในฟาร์มของเราลองจับดินนะว่าดมแล้วมันกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นของปุ๋ยหมักไหมถ้ามันคล้ายๆกันแสดงว่าดีมันดีนะครับดินแล้วมันดี Okay, look at your soil aggregates. Are they easy to break up with your hand, or are they very difficult? แล้วก็การใช้มือในการบี้หรือว่าใครที่ทำให้ดินมันแตกนะครับดูเราลองสัมผัสแล้วก็เวลาเราใช้มือบี้นะดินของเรามันแตกง่ายไหมกับจับตัวของดินแข็งไปไหมยังไงนะครับ Okay, so to do all these things are very easy and free. ก็คือสิ่งการประเมินพวกนี้เป็นการประเมินดินของเราเบื้องต้นนะครับมันง่ายแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ Okay, for the field portion of our training today, we're going to make pitfall traps. ก็เดี๋ยวกิจกรรมที่เขาจะพาไปสอนในฟาร์มของเราวันนี้นะครับจะเป็นการทำที่ดักสำหรับแมลงนะครับดูว่าแมลงแถวนั้นมีเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อดูแมลงจำนวนแมลงนะครับ Okay, so for a pitfall trap, which I'll explain later, you only need a few
very simple materials that everyone has access ก็ to. อุปกรณ์มีแค่กระป๋องอะไรง่ายๆที่เราสามารถหาได้นะครับ So, for example, if you have one or even two or one yogurt cups, you can make a pitfall กระป๋อง trap. ลักษณะนี้ก็ได้นะโยเกิร์ตนะครับกระป๋องโยเกิร์ต Okay. A little bit more expensive than that, kind of a step up from that, you can purchase a soil respiration kit. Is a relatively cheap test that you can do yourself in the field. แต่ว่ามันมีอุปกรณ์ที่เขาใช้ทดสอบสำหรับกระบวนการหายใจของดินนะครับมันเป็นชุดทดสอบเราก็สามารถซื้อมานะครับแล้วก็มาทดสอบในสวนเราก็ได้เหมือนกัน So with that test, you're putting soil in a jar, and then it has a indicator that will change color based on the amount of gas coming off of that soil. And the gas is from microorganisms that are decomposing organic matter. ถ้าเป็นเครื่องตรงนั้นนะครับที่เขาไม่ถือว่าเครื่องวัดกระบวนการหายใจของดินนะครับมันจะเหมือนกับว่าเราเอาดินนะครับมาใส่ไว้ในเหยือกแล้วก็จุ่มมันจะมีตัววัดนะครับแล้วก็ไอ้ตัววัดตรงนั้นมันจะเปลี่ยนสีซึ่งสีของตัววัดมันก็จะมาจากแก๊สที่มันอยู่ในดินซึ่งมันมาจากสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายวัตถุต่างๆนะครับถึงสามารถคาดเดาจำนวนของสิ่งมีชีวิตได้นะครับ Okay. And then a step up from those tests and those assessments would be to send the soil sample to the lab and have them test your organic carbon so you can find out what's my organic matter percent. ก็วิธีหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้งบประมาณก็คือการเอาดินของเราไปทดสอบในห้องแลบนะครับอันนี้เราสามารถเขาสามารถตรวจสอบจำนวนของอินทรีย์วัตถุในดินของเราได้นะครับ Okay, so a question farmers ask me a lot is, how much organic matter should I have in my soil? ก็คำถามที่เกษตรกรส่วนมากจะถามอาจารย์คือว่าฉันต้องมีอินทรีย์วัตถุในดินของฉันเนี่ยประมาณเท่าไหร่มากเท่าไหร่ถึงจะโอเค So generally, the higher the organic matter percent, the better. โดยทั่วไปนะครับมียิ่งมากยิ่งดีนะครับอินทรีย์วัตถุในดินของเรานะครับ I would say an acceptable range is between 2 and 3%. ก็ประมาณ 2-3% นะครับของออร์แกนิกของอินทรีย์วัตถุทุกคนจะมีในดินของเรานะครับ 2-3% If I have below 2%, then it's going to be a high priority for me to increase my organic matter. ถ้าเกิดว่าอินทรีย์วัตถุของเราในดินมีน้อยกว่า 2% อันนั้นก็เป็นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุของเราในดินของเรานะครับ If I have at least 2% organic matter, then I would make it my long-term goal to get over 3%. แต่ว่าถ้าเกิดอินทรีย์วัตถุของเราในดินมีประมาณ 2% อยู่แล้วก็คือแผนของเราก็คือว่าทำยังไงในระยะยาวเนี่ยเราจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุของเราจาก 2% ให้ขึ้นไป 3% นะครับ And if I have over 3%, then my goal will be to maintain my soil organic matter. So whatever my percent is, if it's 3.2 or 3.5, my goal would be to always add enough organic matter that I can at least keep that percent. ก็แล้วถ้าเกิดว่าเรามีอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วประมาณ 3% นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามรักษาจำนวนนั้นให้มันคงที่เนาะก็คือต้องเติมเพราะว่าเวลาพืชเอาไปใช้มันก็จะลดเราก็จะต้องเติมพยายามรักษาให้มันคงที่นะครับ Okay, so how do we maintain our soil organic matter? ก็คือเราจะรักษาอินทรีย์วัตถุในดินของเราให้มันคงที่ได้ยังไงนะครับ Okay, it's generally very simple. I need to be adding more inputs than I'm taking away. ง่ายๆก็คือเราต้องเติมวัสดุลงเข้าไปนะครับพวกวัสดุที่มันก่อให้เกิดอินทรีย์วัตถุนะครับมากกว่าที่เราดึงออกไปนะครับที่ถูกดึงไปนะครับ Okay, I want to make sure that I keep enough nutrients in the soil. แล้วก็ต้องพยายามทำให้สารอาหารอยู่ในดินเยอะๆนะครับ I want to make sure I'm always adding organic material to my soil. ก็คือต้องพยายามใส่วัสดุที่เป็นอินทรีย์วัตถุลงมาในดินตลอดเวลานะครับ
Okay, I want to reduce anything that is keeping my plants from growing and flourishing. ก็พยายามนะครับลดข้อจำกัดของการเติบโตของพืชให้น้อยลงนะครับคือว่าตรงนี้ก็จะเป็นพวกปุ๋ยเคมีอะไรพวกนี้นะครับเราพยายามลดใช้ตรงนี้นะครับ And another way is by limiting the amount of tillage. แล้วก็จำกัดการไถพรวนนะครับเราพยายามจะไม่ไถพรวนดินเยอะๆนะครับ Okay, so tillage is a kind of soil disturbance. การไถพรวนดินนะครับเป็นวิธีหนึ่งในการรบกวนนะครับรบกวนดินนะครับ And any kind of soil disturbance is going to decrease your soil biology, or it's going to have a negative effect on your soil biology. การกิจกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่เป็นการรบกวนดินนะครับอย่างเช่นการไถพรวนอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตในดินเราก็จะลดลงไปด้วยนะครับ Soil disturbance can be physical, chemical, or biological. ซึ่งการรบกวนดินนะครับมันสามารถเป็นได้ทั้งการรบกวนทางกายภาพทางเคมีนะครับแล้วก็ทางชีวภาพนะครับ Okay, tillage would be physical soil disturbance. แต่ตัวอย่างเช่นการไถพรวนนะครับเป็นการรบกวนทางกายภาพนะครับ Okay, if I overuse or I abuse the use of chemical fertilizers, might alter my pH outside of a range. If I overuse or abuse pesticides, that's going to affect not only my pest, but also all of the good biology in my soil. แล้วก็ถ้าเกิดมีการใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่าสารฆ่าแมลงจากยาฆ่าหญ้าอะไรเยอะเกินไปนะครับมันก็จะเป็นการรบกวนดินด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะเป็นการฆ่าแมลงนะครับแต่ว่าสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นมันก็จะถูกได้รับผลกระทบด้วยนะครับ Okay, so there's also even biological disturbance. If I overgraze, then I'm going to reduce the amount of roots because I'm reducing the amount of plants on the surface. I'm increasing that pressure, and so that will have a negative influence on my soil biology. หรือไม่ก็ถ้าผลกระทบทางชีววิทยาก็คือเวลาเราเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมเราให้สัตว์กินหญ้ามากเกินไปอย่างเงี้ยครับคือหญ้ามันก็จะหมดไปแล้วก็พอหญ้ามันหมดไปสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นตรงบริเวณนั้นมันก็จะลดลงไปด้วยมันก็เป็นการรบกวนดินอีกชนิดหนึ่งครับเวลาเราเลี้ยงสัตว์แล้วให้มันกินหญ้าอยู่ที่เดิมๆอะไรพวกนี้ครับ Okay, so to improve my soil biology, I'm going to put organic inputs on the soil. ก็คือในการพัฒนาหรือว่าเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในดินก็คืออย่างแรกที่เราทำคือเพิ่มพวกอินทรีย์วัตถุลงไปในดินนะฮะ I'm going to decrease my soil disturbance. แล้วก็ลดการรบกวนดินนะครับ And the next thing we can do is increase our biological diversity. แล้วก็เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในบริเวณนั้นนะฮะ Okay, so a diversity of plant carbohydrates is required to support the diversity of soil microorganisms. ถ้าเรามีความหลากหลายของคาร์โบไฮเดรตของพืชหรือว่ามีคาร์โบไฮเดรตที่แตกต่างกันของพืชนะครับมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดึงให้จุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายด้วยนะครับ So I'll give you an illustration. เดี๋ยวจะให้ตัวอย่างนะครับ How many of you want to move to a country that has no rice? ในที่นี้มีกี่คนที่อยากย้ายไปอยู่ประเทศที่ไม่มีข้าว Any of you? ไม่มีข้าวก็ตาย Okay, so none of my Thai friends here want to move to a country with no rice. ส่วนมากก็คือไม่อยากย้ายไปในประเทศที่ไม่มีข้าว How about my Filipino brother? Yeah, go and come back. People like different kinds of food. ก็คนชอบอาหารที่แตกต่างกันเนาะ So if we want to have a lot of different cultures in one place, it helps if we have a lot of different food in one place. ก็คือสถานที่หนึ่งที่มีอาหารที่หลากหลายมีคนอยู่ที่หลากหลายก็จะดีกว่าที่มีอาหารแค่อย่างเดียวนะครับ So if I want to have a lot of different microorganisms in the soil, I need a lot of different food sources for those microorganisms. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากให้สิ่งมีชีวิตหรือว่าจุลินทรีย์ในดินของเราเนี่ยมันหลากหลายนะครับเราต้องหาอาหารให้มันหลากหลายด้วยนะครับ
ซึ่งอาหารก็คือมาจากพืชนะครับ So one way I do that is by growing different kinds of plants, different kinds of crops. วิธีการง่ายๆคือการปลูกพืชแบบหมุนเวียนนะครับก็คือในพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ยเราพยายามปลูกพืชหลายๆอย่างให้มันหมุนเวียนกันไปนะครับไม่ได้ปลูกอย่างเดียวนะครับ So if I grow corn, and then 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 I grow corn. ตัวอย่างถ้าปลูกเฉพาะข้าวโพดอย่างเดียวนะครับตลอดเวลาเลยนะครับ All those microorganisms are only the kinds that thrive in a corn ecosystem. ก็คือถ้าเราปลูกข้าวโพดอย่างเดียวทุกปีนะครับมันก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่กลุ่มเดียวนะครับที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในบริบทของไร่ข้าวโพดเนาะมันจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นหรือว่าจุลินทรีย์อย่างอื่นเข้ามานะครับ But if I can grow corn and then wheat and then a cover crop or a green manure and then I can grow beans, that's going to increase my soil biodiversity. I will encourage a lot of different microorganisms to live in that ดั soil. งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราหมุนเวียนพืชที่เราปลูกนะครับไม่ใช่ปลูกเฉพาะข้าวโพดปลูกข้าวสาลีปลูกถั่วปลูกพืชคลุมดินด้วยนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ดึงนะครับสิ่งมีชีวิตหรือว่าจุลินทรีย์ที่หลากหลายเข้ามาอยู่กลุ่มหลากหลายนะครับเข้ามาอยู่ในบริเวณพื้นที่ไร่ของเรานะครับ Okay, this goes hand in hand with another thing we can do to maintain our soil health. ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินเราได้นะครับที่เราสามารถทำได้เนาะ And that is to keep a living root in the ground as much as possible. อีกอย่างก็คือพยายามรักษาให้ในดินเราได้มีรากของพืชเยอะที่สุดนะครับแล้วก็นานที่สุดนะครับ Do you remember the chart where I showed you the deeper you go in the soil, the more those microorganism populations drop? ก็เมื่อกี้มีภาพจำได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าลึกลงไปในดินลึกเท่าไหร่นะครับจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตมันก็จะน้อยลงไปนะครับยิ่งน้อย The same thing happens the farther you get away from a root. ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราอยู่ห่างออกไปจากรากนะครับ The closer you are to a root, the more microorganisms you're going to find. ระยะที่ใกล้กับรากพืชนะครับก็จะมีจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเยอะยิ่งใกล้ยิ่งเยอะนะครับสิ่งมีชีวิตจะมากระจุกอยู่แถวรากพืชนะครับ So there is a special zone around every root that we call the rhizosphere. ก็ในรากของพืชนะครับมันจะมีโซนหรือว่ามันจะมีบริเวณพิเศษนะครับที่สิ่งมีชีวิตจะมาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะครับ And there is a lot of biological activity that happens in that space between a root and the soil. ก็ในบริเวณดังกล่าวนะครับมันก็จะมีกิจกรรมของจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมากมายนะครับระหว่างความห่างระหว่างดินกับบริเวณของรากพืชตรงนั้นนะครับ Do you remember I said that the soil closest to the root is slightly more acidic? จำได้ไหมว่าดินที่อยู่ใกล้ติดกับรากพืชนะครับมันจะมีความเป็นกรดมากกว่านะครับ It's creating a conducive environment for nutrient uptake by releasing hydrogen so that it's exchanged and it can take up those nutrients. There's that exchange happening right at the roots. เพราะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนธาตุอาหารเกิดขึ้นนะครับระหว่างรากของพืชกับดินตรงนั้นนะครับ So that's where the microorganisms like to hang out, is in that space between the soil and the root where all of those nutrients are being exchanged. เพราะว่าด้วยเหตุผลที่ว่าในบริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่เกิดการแลกเปลี่ยนสารอาหารระหว่างดินกับรากพืชอยู่มากมายทำให้จุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตชอบไปอยู่บริเวณนั้นเพราะว่ามันจะมีสารอาหารไปมาตลอดเวลานะครับ For microorganisms, it's like hanging out at a buffet, all you can eat buffet. ก็เหมือนถ้าเราพูดก็คือเหมือนจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์นะเนาะมันมีอาหารเยอะแยะให้กินให้เลือกกินนะครับ Okay, so growing cover crops between your cash crops maintains that microbial activity. ก็เหมือนกันนะครับการปลูกพืชคลุมดินนะครับ
ก็จะช่วยทำให้กิจกรรมของจุลินทรีย์นะครับมีอยู่ตลอดเวลานะครับ So when you're growing something in the soil, the microorganisms are living in a buffet. ก็เมื่อเราปลูกอะไรอยู่ในดินนะครับเวลาบริเวณที่เป็นรากดินนะครับจุลินทรีย์มันก็จะมากินอาหารบริเวณแถวนั้นด้วยนะครับ And then if you harvest and you turn all of the plant matter into the soil and you don't plant anything for a while, you're making them fast. ก็ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกพืชอย่างอื่นนะครับเราปลูกพืชอย่างเดียวนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวพืชไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไรเลยมันจะทำให้จุลินทรีย์เริ่มอ้วน So now they're trying to live in a famine. ก็จะอยู่บริเวณนั้นไปนะครับ Okay, so if I keep a plant growing all the time in the soil, then I'm always giving them that environment where they can be healthy, where they can grow, where they can flourish. แต่ว่าถ้าเกิดเรามีพืชที่หลากหลายคือหมุนเวียนปลูกให้มันตลอดเวลานะครับเราก็จะช่วยจุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตในบริเวณไร่ของเราให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ And the more I can maintain higher populations of microbes in the soil, the more they are going to do the work of breaking down nutrients to help them become available to the plant. ยิ่งเรารักษาจำนวนของจุลินทรีย์ให้มันเยอะขึ้นได้มากเท่าไหร่นะครับมันคือว่าพวกจุลินทรีย์นั้นมันก็จะทำงานให้กับเราได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ย่อยสลายสิ่งต่างๆที่อยู่ในดินเนาะ Okay, sugars from living plant roots, decaying plant roots, crop residues, and other organic matter is providing all that food for the whole soil web, for the whole cycling of nutrients. น้ำตาลนะครับที่ได้จากรากของพืชหรือไม่จะเป็นพืชที่เน่าเปื่อยนะครับหรือว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุอื่นนะครับตรงนั้นน้ำตาลตรงนั้นนะครับจะเป็นอาหารให้กับสมาชิกอื่นมากมายในห่วงโซ่อาหารในดินนะครับ Okay, so I'm going to add organic matter. ดังนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุลงไปในดิน I'm going to decrease soil disturbance. เราจะลดการรบกวนดิน I'm going to increase my biodiversity of crops. แล้วก็เราจะเพิ่มความหลากหลายในการปลูกพืชนะครับ I'm going to keep a living root in the ground. แล้วเราจะพยายามให้พื้นที่ของเราเนี่ยมีดินของเราเนี่ยพื้นที่ดินของเราเนี่ยมีรากของพืชต่างๆให้เยอะเท่าที่จะเยอะได้ And the next thing goes hand in hand with that. I want to keep the soil covered. และหลังจากนั้นก็คือเราจะคลุมดินไว้นะครับ Living plants on the surface is going to retain moisture. It reduces the temperature fluctuations. It reduces erosion. It suppresses weeds. And it also provides a good habitat for microbes. In other words, they don't like to be in the sun. They're like us. They want to be in the shade. ก็พืชที่เรามาปลูกนะครับคลุมดินไว้นะครับมันก็จะมีประโยชน์คือมันจะช่วยรักษาความชื้นในหน้าดินนะครับมันจะลดอุณหภูมิในดินนะครับแล้วก็ป้องกันลดการชะล้างหน้าดินนะครับคุมวัชพืชแล้วก็ที่สำคัญมันจะเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตเล็กๆจุลินทรีย์ต่างๆไว้นะครับ Okay, so I know Echo has done a lot of work with this. Things, methods that we use to help keep the soil covered. So that would be cover crops, green manure crops, reducing tillage. All of those things are going to help us keep the soil ก็ covered. ที่นี่นะครับเราพยายามทดลองหลายๆทางนะครับเกี่ยวกับการรักษาคุณภาพของดินที่เราทำแล้วก็มีการปลูกนะครับปลูกพืชคลุมดินอะไรต่างๆนี่นะครับซึ่งอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันจะช่วยรักษาความหลากหลายในดินได้นะครับ So to be honest with you, I might have a PhD in soil, but I can learn a lot from you guys about how to do this well. ก็จริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าอาจารย์จะจบปริญญาเอกเรื่องของดินนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาอาจจะได้เรียนรู้กับเจ้าหน้าที่ของเราได้เยอะกว่านะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในตรงอยู่แล้วนะครับ Okay, let's talk just a little bit about composting. เดี๋ยวจะคุยนิดหน่อยเกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักนะครับ Composting is a process where we are bringing in nutrients, sometimes from off the farm or sometimes helping to cycle the nutrients on our farm. ก็ถ้าเราพูดถึงการทำปุ๋ยหมักก็คือง่ายๆก็คือหมายถึงว่าการสร้าง
การสร้างสารอาหารหรือว่าการนำสารอาหารจากที่อื่นเข้ามาในพื้นที่ของเรานะครับ And we are artificially creating a process that happens in the soil, but we want to help that process be more efficient. จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เรียนแบบตามธรรมชาติเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าไอ้การทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันตามธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นอยู่ในดินอยู่แล้วมันย่อยสลายลงเลยแต่ว่าการทำปุ๋ยหมักคือเรามาทำนอกดินนะครับทำนอกดินให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ระยะเวลาที่เร็วขึ้นนะครับ Okay, so by adding the right inputs in the right amounts, by maintaining the right temperature and the right moisture, we encourage all of that microbial activity that's going to break down the inputs more quickly. โดยการที่เราเติมวัสดุต่างๆลงไปนะครับควบคุมอุณหภูมิควบคุมความชื้นอะไรพวกนี้แล้วก็ปล่อยให้จุลินทรีย์หรือว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กทำงานของมันนะครับเราก็จะได้ปุ๋ยหมักขึ้นมานะครับจากข้างนอกนะไม่ใช่จากข้างในดินเนาะ Okay, there's a lot of different sources of nutrients, both on the farm and off the farm, that we can utilize. ก็วัสดุที่เรามาใช้ปุ๋ยหมักก็มีมากมายนะครับบางอย่างเราก็หาได้จากในส่วนของเราบางอย่างเราก็หามาจากข้างนอกนะครับ So lawn clippings, anywhere that grass is growing and people are cutting the grass. So I see in my Muban, a lot of grass is cut beside the roads and in the parks and in houses, in the yards. All of that is nutrients that can be utilized on a farm. ก็ง่ายๆคือเศษหญ้านะครับที่คนตัดกันนะครับในหมู่บ้านของอาจารย์ก็มีคนตัดหญ้าเยอะแยะนะครับไอเศษหญ้าพวกนี้นะครับมันก็เป็นแหล่งของสารอาหารธาตุอาหารอย่างหนึ่งนะครับ Okay, any landscape debris like fallen leaves. หรือว่าจะเป็นพวกใบไม้ที่ร่วงลงมานะครับจากภูมิทัศน์หรือว่าจากสถานที่ต่างๆนะครับ Okay, all the vegetable waste that we create in the kitchen. When we buy vegetables, we don't use 100% of that vegetable for cooking a lot of times. We have waste. All of that can be returned to the soil. แล้วก็พวกเศษพืชเศษผักต่างๆนะครับที่เราไม่ใช้ที่เราไม่กินที่เราทิ้งไปนะครับมันก็เป็นแหล่งของธาตุอาหารเหมือนกัน A lot of very smart farms will partner with restaurants to take their waste. ก็มีสวนหรือว่ามีฟาร์มอยู่หลายที่นะครับที่ไปทำงานที่เป็นพาร์ทเนอร์กับร้านอาหารเพราะว่าเขาอยากได้เศษอาหารจากร้านเพื่อมาทำปุ๋ยหมักนะครับ Okay, so biosolids from sewage sludge can be used. ก็พวกตะกอนน้ำเสียนะครับหรือว่าโคลนอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้ด้วยนะครับ And manure. แล้วก็มูลนะครับมูลของสัตว์นะครับ There are different methods for creating compost. ก็วิธีการทำปุ๋ยหมักนะครับก็มีหลายแบบเนาะ Okay, ambient temperature would be basically we put things together, but we're not going to try to increase the amount of microbes so that pile heats up. It's going to be a slower, more natural process. อันแรกก็คือเราใช้อุณหภูมิโดยรอบก็คืออันนี้คือพยายามเราไปกรองแล้วก็เราไม่ได้พลิกเราไม่ได้ทำอะไรคือให้มันย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับซึ่งจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ Okay, vermicomposting, so using earthworms to help break down. อันที่สองก็คือการทำปุ๋ยหมักโดยใช้ไส้เดือนนะครับก็คือปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนนั่นเองนะครับ I don't have it here, but I think all of you are familiar with black soldier fly. Y'all call it BSF, right? ก็เราอาจจะคุ้นเคยกับแมลงวันดำนะครับที่เราเลี้ยงด้วยนะครับ Okay, and then thermophilic composting. แล้วก็อันที่สามคือปุ๋ยหมักแบบใช้อุณหภูมิสูงนะครับ The word thermo means heat. ก็คือคำว่าเทอร์โมนี่ก็คือหมายถึงว่าความร้อนนะครับความร้อน I am a very big proponent of this kind of composting, to heat the compost pile using microbes to break down your organic matter. ก็คืออันนี้นะครับจะใช้ความร้อนนะครับในการย่อยสลายนะครับอินทรีย์วัตถุนะครับ Okay, some benefits of adding compost to a soil. ประโยชน์ของปุ๋ยหมักที่เราเติมเข้าไปในดินนะมีประโยชน์อะไรนะครับประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ It's going to increase your soil moisture or help it retain the soil moisture. อย่างแรกก็คือช่วยรักษาความชื้นในดินเนาะ Increases that cation exchange capacity. ก
พิ่มการแลกเปลี่ยนธาตุอาหารในดินนะครับ Remember, all of that organic matter you're adding is surface area for nutrients, for cations to attach to so that they're available later. ก็ปุ๋ยหมักหรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆที่เราเข้าไปในดินนะครับมันจะเป็นตัวที่ดึงดูดพวกธาตุอาหารเข้าไปนะครับ Okay, it's also good for the environment. It keeps organic carbons out of landfills and waste. ก็อีกอย่างก็คือเหมือนเป็นการหมุนเวียนใช้วัสดุที่เรามีในสวนนะครับมันจะไม่เปลืองครับเราสามารถหมุนเวียนสิ่งเหล่านั้นให้กลับไปสู่ดินในสิ่งแวดล้อมที่เรามีนะครับ Okay, some limitations, things to be aware of when you're using compost. แต่ก็อาจจะมีข้อจำกัดบ้างนะครับในเรื่องของการใช้ปุ๋ยหมักนะครับ A lot of composts can contain heavy metals. ปุ๋ยหมักส่วนมากนะครับอาจจะมีพวกโลหะหนักนะครับปะปนอยู่นะครับ It can increase your soil salinity. ก็คือแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับใส่เยอะเกินมันก็จะทำให้ดินของเราเค็มนะครับ It's often not a uniform product, so even when you buy it from one place one time, it's not always going to be the same when you buy it the next time, so the quality can vary. แล้วก็คุณภาพมันจะมีขึ้นมีลงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำขายเชิงพาณิชย์เราไปซื้อรอบนี้อาจจะดีซื้อรอบอาจจะไม่ดีหรือว่าอาจจะน้อยคุณภาพอาจจะขึ้นลงตลอดนะครับ Okay. It can also introduce weed seeds, and I would add to that disease to your field if you're not careful. ถ้าเราไม่ระมัดระวังบางทีปุ๋ยหมักก็จะนำมันซึ่งเมล็ดของวัชพืชแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยนะครับ So this would be one advantage of using a hot compost or a compost that has been heated, is it will get hot enough that it will kill the weed seeds and kill diseases and pathogens. ดังนั้นเนี่ยคือข้อดีของการทำปุ๋ยหมักแบบใช้ความร้อนสูงอย่างหนึ่งก็คือว่าความร้อนมันจะฆ่าพวกวัชพืชนะครับแล้วก็เชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับก่อนที่เราจะนำไปใช้นะครับ Okay, so just to give a practical example, let's say you are growing rice here. ตัวอย่างนะครับเรายกตัวอย่างครับเราปลูกข้าวที่นี่เนาะ And your soil doesn't have a disease problem. ข้าวของเราไม่มีปัญหาเรื่องโรคนะครับโรคภัยโรคเชื้อราไม่มีนะครับ But you buy some rice straw from some other farm. แต่ว่าเราไปซื้อพวกแกลบอะไรพวกนี้จากร้านอื่นมานะครับ And you want to add it to your soil to increase nutrients. แล้วก็เราก็เติมลงไปในดินในแปลงในนาของเรานะครับเพื่อที่เราหวังว่าเราจะเพิ่มสารอาหารให้กับดินนะครับ If that rice had a disease and you put that on your soil, now you're going to always deal with that disease. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้แกลบที่เราเอามาเนี่ยมันมีพวกเชื้อโรคเชื้อรานะครับมันก็จะเป็นปัญหาให้กับนาของเรานะครับเพราะว่าเราเติมเชื้อโรคลงไปในนาของเรานะครับ But if you can first compost it, heat it up, kill all of that disease, then you can apply it without a contamination problem. ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรานำมาหมักก่อนนะครับทำปุ๋ยหมักใช้ความร้อนในการฆ่าเชื้อราก่อนนะครับแล้วก็จะไม่มีเชื้อโรคเชื้อราเข้าไปในนาของเราครับคือทำให้มันร้อนทั้งหมักก่อนนะครับ Okay, so the last 3 or 4 slides deal with tillage. ก็มีประมาณ4 สไลด์นะครับที่จะพูดถึงการไถพรวน I'm going to ask Patrick to come up, and he's going to share these slides about tillage. ก็เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์แพทริกนะครับขึ้นมาแล้วก็จะคุยในเรื่องของการไถพรวนอะไรพวกนี้ครับ Then we will take a break. แล้วก็เราก็จะพักแป๊บหนึ่ง We'll go into the field, and we're going to talk a little bit more about reduced tillage. Patrick will talk about that. ก็เราจะเข้าไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในฟาร์มนะครับไปดูฟาร์มแล้วก็แพทริกก็จะคุยเพิ่มเติมนิดหน่อยเกี่ยวกับการไถพรวนนะครับ And then in the field, after he talks about reduced tillage, I'm going to show you how to make a pitfall trap. This is one of the things we talked about. อาจารย์ก็จะแนะนำเกี่ยวกับวิธีการใช้ถังดักแมลงเพื่อ Okay, we are just going to end this session right now with the PowerPoint, and we're going to head and we're going to talk more in the field. So join us in the field.